วัสดีค่ะสวัสดีครับซานต้าชาแนลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเคบินห้วยขาแข้งเย่มาถึงแล้วก็เป็นวันที่3ที่เรามากางเต็นท์กันนะคะ ก็จากเมื่อวานเราไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้ก็จาก AR Ellie Camp ก็ตีรถมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะคะอำเภอบ้านไร่แล้วก็อยู่กันที่ร้านเคบินห้วยขาแข้งซึ่งเราเคยมาร้านนี้แล้วใช่เราเคยมาร้านนี้กันเมื่อสัก2 ปีเกือบ2 ปีอะน่าจะใช่ตอนนั้นมา2024ปลายปีแล้วก็มาจัดเป็นคริสต์มาสแคมป์กันใช่จัดเป็นธีมคริสต์มาสแคมป์กันน่ารักเนาะใช่แต่ตอนนั้นก็ร้านเขายังทำไปเรื่อยๆอยู่เนาะยังไม่เต็มที่เนาะแต่ตอนนี้เขาแบบทำอะไรหลายๆอย่างมีเป็นแบบพวกบ้านพักอะไรต่างๆเนาะแล้วก็มีเป็นลานแบบเด็กด้วยนะวันนี้เราก็จะมาลองกางบนเด็กกันนะครับก็มีหลายโซนเปิดเพิ่มเติมเนาะเราก็เลยแบบว่าคิดว่าก็ดีเพราะว่าเราอยากจะมากางที่เป็นลานเด็กแล้วก็เหมือนเป็นมุมใหม่ๆของเขาด้วยอะไรอย่างนี้เนาะก็เดี๋ยวไว้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูแต่ว่าตอนนี้ฝนมันตกอยู่คือมาปุ๊บพร้อมกับสายฝนเลยนะคะสมเป็นช่องเรา ไปที่ไหนก็เจอแต่เมฆหมอกแล้วก็สายฝนพอจะเข้าลานปุ๊บนี่จะเข้าลานปุ๊บคือฝนตกเลยก็เดี๋ยวอาจจะรอฝนหยุดนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะเริ่มกางเต็นท์กันนะโอเคเราเซตเต็นท์ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าอันนี้ทำเป็นเชลเตอร์ก่อนนะเดี๋ยวใช้งานกินข้าวจะได้กว้างๆสบายๆให้ซันต้าอยู่ได้ด้วยใช่ไหมครับซันต้านี้ก็จะเป็นฝั่งห้องนั่งเล่นที่เป็น 2P นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็น 5P ที่เดี๋ยวจะกางอินเนอร์ทีหลังเนาะแต่ว่าตอนนี้ใช้งานทั้งหมดไปก่อนวันนี้ก็เอาเป็นเซตโต๊ะ Snow Peak มานะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นเตาที่แยกออกมาเนาะเดี๋ยวไว้ทำกับข้าวได้แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้นอร์ดิกแล้วก็หมาตัวนี้ครับผมแล้วก็นี่เลยวิวทะเลสาบสวยงามมากฝั่งเนี้ยเรายังไม่เคยมากางนะเราเคยกางฝั่งที่เป็นภูเขาของฝั่งห้วยขาแข้งแล้วเราก็เลยมากางฝั่งนี้บ้างนะคะบรรยากาศดีนะแบบว่าอากาศไม่ร้อนเลยอะตอนนี้เพราะว่าฝนมันก็แบบตกพรำๆไปเรื่อยๆอะเนาะมันก็จะมีความแบบครึ้มๆฟ้าครึ้มฝนเรื่อยๆนะแล้วก็ตกปรอยๆก็กางบนเด็กอย่างนี้นะคะก็เขาจะมีพวกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรสมอสปริงให้นะคะก็คือถ้ามาถึงปุ๊บเดี๋ยวเขาก็จะให้มาทั้งกล่องเลยเราก็สามารถใช้เสียบเข้าไประหว่างซี่ไม้ได้เลยนะเพื่อยึดเสาเต็นท์ของเราได้นะคะพอมาถึงก็ฝนตกใช่ไหมก็เขาก็มีแม่บ้านมา
ทำความสะอาดให้เราแบบดีมากเลยอะที่เนี่ยคือแบบสะอาดมาก แล้วก็ห้องน้ำอะไรไปใช้แล้วก็สะอาดมากๆเลยนะ ซันต้าเหนื่อยแล้วซันต้าเหนื่อยแล้วล่ะครับ เดินรอบบึงเองลูก ไม่ใช่อะไรนะ อยากลงน้ำจ้ะตอนเนี้ย อยากลงน้ำแต่ว่าพ่อกับแม่ไม่ให้ลงครับ ที่นี่เขาห้ามลงน้ำนะลูกซัน มอง ต้า จ่อยมองจ่อย นอนจ่อยแล้วจ่อยแบบว่าผมอยากลงน้ำ ที่นี่ว่ายน้ำไม่ได้ครับ ที่นี่ห้ามลงน้ำนะลูก ไม่ว่าคนหรือหมาก็ห้ามลง ก็เขาก็ทำไว้ดีมากเลยนะ จากที่เรามาครั้งที่แล้วเนาะโหเขาปรับปรุงพื้นที่เยอะมากเลยเนาะ ใช่ ก็เข้าใจเลยว่าทำไมที่นี่ถึงอาจจะแบบค่ากางเต็นท์หรือว่าค่าเด็กอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบราคาสูงเลยเนาะแต่ว่าแบบด้วยพื้นที่เองด้วยอะไรเองอย่างเงี้ยเราแบบว่าสามารถมาเนี่ยเดินเล่นกับซันต้าได้แบบว่าพาเด็กๆมาแบบวิ่งเล่นได้เลยเนาะดีมากเลยอะ คือมันชิลมากอะเวลา จริง เดินรอบบึงอย่างเงี้ยนะ เนอะ มันแบบให้มูดที่ดีคือแต่ก่อนเนี้ยมันจะเป็นเมื่อคราวที่ เหมือนเดินเล่นไม่ ได้ ได้เนาะ มันจะรกๆหน่อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเขายังไม่ได้ทำปรับปรุงเนาะแต่ตอนเนี้ยเราแบบเดินได้เรียบเลย มันจะเป็นหญ้าเรียบๆเลย แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นเหมือนกับท่าเรือเนาะคล้ายๆท่าเรือ เหมือนเขาทำเป็นเด็กอีกทีหนึ่งอะเนาะแบบเด็กแบบระเบียงไว้แบบมานั่งมองวิวอะไรอย่างเงี้ยได้นะดี ใช่นั่งชิลมาก แล้วแบบ ลมดี ตอนนี้ลมดีมากลมดี เย็น ตลอด สบาย เลยอะเย็นสบายมากดูลมจันทร์โอ้โหดูยิ้มหวานยิ้มหวานโอเคค่ะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมงครึ่งกว่าจะมาถึงที่นี่ก็ประมาณ3 โมงกว่าแหละก็กว่าจะเซตเต็นท์นั่นนู่นนี่ฝนตกอีกระหว่างจัดด้วยอะไรเงี้ยเนาะถือว่าอากาศที่นี่ก็คือดีมากแล้วก็เราจะมานอนที่นี่กัน2 คืนนะก็คือเป็นทริปที่แบบว่าส่งท้ายมาอุทัย2 คืนแล้วเดี๋ยวค่อยตีรถกลับกรุงเทพทีเดียวนะแต่ดีมากเลยบรรยากาศชิลมากเหมาะกับการอยู่2 คืนมากๆเลยนะที่นี่คือมีพื้นที่กว้างขวางมากให้แบบน้องหมาใครพาน้องหมามาก็คือแบบน่าจะแฮปปี้นะคือหมาเราก็น่าจะแฮปปี้เพราะว่าจะมีพื้นหญ้าอะไรให้เดินนุ่มๆแบบว่าให้เดินเดินออกกำลังกายก็ได้หรือว่าใครมีรูทที่แบบว่าอยากจะวิ่งอะไรเงี้ยก็ได้นะจะบอกว่าถ้าฝนไม่ตกก็จะมีซันต้ารันเกิดขึ้นนะคะพรุ่งนี้เช้าแต่ถ้าฝนตกก็อาจจะดูอีกทีหนึ่งเนาะ ว่าจะเป็นไปได้ไหมซันต้ารันนะคะ
อันนี้ไม่เคยกินเก่งมากซานต้าเก่งมากซานต้ารันเป็นไงล่ะ ทำไมซานต้าดูเหนื่อยมากเลยลูก ก็ซานต้ารันนี่ อ๋อซานต้ารันแต่เราวอล์ก เราไม่ได้รัน ไม่เราก็รันกับซานต้านะ แซวเหนื่อยครับซานต้าดีไหมที่กว้างชอบไหมครับชอบไหมครับ หิวข้าวยังใครหิวข้าวหิวข้าวยังไปกินข้าวไหมกินข้าวไหมอยากกินข้าวว้ายลิ้นห้อยเลยเหนื่อยแล้ว ก็เช้านี้นะคะเป็นเช้าวันที่2ของลานเคบินห้วยขาแข้งเนาะเมื่อเช้าเรามีไปวิ่งซานต้ารันกันมา ใช่ ก็วิ่งเดินแหละไม่ได้แบบว่าวิ่งตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็
ถือว่าที่นี่คือเหมาะกับการมาเป็นรูทวิ่งเหมือนกันนะ ใช่เหมือนเห็นหลายคนก็มาวิ่งกันที่นี่นะมีบางคนก็ปั่นจักรยานอะไรอย่างเงี้ยเนาะอยู่รอบๆอะไรอย่างเงี้ยนะแบบบรรยากาศดีมากแล้วก็แบบเหมือนเขาทำรูทไว้แบบว่าให้เดินให้วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็วิ่งสักพักนึงแหละแล้วก็นี่มากินข้าวเช้ากันเนาะซันต้าไปวิ่งมากลับมาก็นอนสลบเลยจ้าทำไมช่วงนี้ก็พยายามแบบออกกำลังกายกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยปกติแบบพวกเราก็ไปวิ่งสวนรถไฟอยู่บ้างอะไรเงี้ยทุกอาทิตย์ก็เลยคิดว่าแบบอย่างวีคเนี้ยก็เหมือนไม่ได้ออกกำลังเลยเนาะก็เลยว่าไหนๆที่นี่มีรูทวิ่งมีอะไรได้ด้วยก็มาวิ่งกันซะหน่อยเนาะก็ทริปนี้เป็นทริปยาวไงมันหลายวันก็เลยเหมือนกับว่างั้นจัดออกกำลังกายซะหน่อยที่นี่ก็เหมาะเนาะที่แบบมันมาวิ่งรอบๆริมทะเลสาบแบบนี้โชคดีที่เราแบบมาแล้วแดดไม่มีเยอะมากด้วยอ่ะใช่ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่ก็เมื่อเช้าเราวิ่งน่าจะประมาณ7 โมงกว่าเนาะถึงสัก8 โมงกว่าก็โอ้โหอากาศดีลมนี่แบบพัดเอื่อยๆตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ค่อยมีแดดแรงมากนะคะเพราะว่าถ้าแดดแรงมากอ่ะก็พาซันต้าวิ่งไม่ไหวเหมือนกันใช่แต่ก็โชคดีที่ฝนไม่ตกนะตอนแรกนึกว่าจะฝนตกสิตอนแรกดูพยากรณ์นะว่าฝนตกแต่เช้าเลยสรุปครึ้มตลอดสรุปไม่ตกอย่างนี้จิ้มดิวกรอบอยู่ครับอ๋อโอ้ขออยู่ในคอลเลกชันด้วยนะฮะได้ขอบคุณครับขอบคุณเรามาเดินรีวิวลานเคบินห้วยขาแข้งกันนะคะลานนี้เป็นลานค่อนข้างใหญ่เลยนะเพื่อนๆก็อาจจะดูไปยาวๆนะสำหรับใครที่อยากจะมาที่นี่นะคะขวามือก็จะเป็นลานแรกเลยที่เจอก็คือลานชมจันทร์ลานชมจันทร์เนี่ยวิวก็คือจะได้วิวภูเขาของฝั่งห้วยขาแข้งค่อนข้างชัดเจนอยู่นะอาจจะค่อนข้างร้อนนะคะเพราะว่าจะเป็นลานที่แบบโล่งๆแบบนี้เลยนะลานนี้ก็คือจะเป็นลานที่แบบสามารถจะกางเต็นท์ด้านหน้าได้หลายล็อกเลยนะคะแล้วก็ด้านหลัง3ล็อกมันจะเป็นจุดมอเตอร์โฮมสามารถจอดได้ก็คือพี่ๆที่เป็นรถบ้านก็คือสามารถมาจอดเทควิวเขาแบบนี้ได้เหมือนกันนะแต่ว่ารู้สึกว่าจุดนี้เขาจะไม่ให้วัดสูงๆเพราะว่าอาจจะไม่ได้ทำรองรับไว้นะคะผังล็อกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพไว้ให้ดูนะเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบเยอะมากเลยนะคะแล้วก็ลานนี้ก็ค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นลานนับดาวนะคะลานนับดาวตรงนี้ก็คือเราเคยมาแล้วปีที่แล้วก็คือจะเป็นลานที่เห็นวิวของฝั่งห้วยขาแข้งแบบชัดเจนมากเลยนะอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะแล้วก็ด้านหน้าสุดก็ถ้าเป็นล็อกหน้าตรงนู้นก็จะเห็นทะเลสาบด้วยนะนี่ก็คือลานนับดาวนะคะตรงนี้ก็คือยาวเข้าไปถึงตรงนู้นเลยแล้วก็เป็นโค้งนู่นเข้าไปเลยเป็นลานนับดาวเหมือนกันนี่ก็จะเห็นเป็นวิวทะเลสาบบวกกับภูเขาแบบนี้เลยสวยมากแล้วก็ลานนับดาวเนี่ยก็จะอยู่ใกล้กับตัวลานจอดรถก็คืออยู่ติดกับพวกห้องน้ำเลยคือดรอปของลงของง่ายนะคะแล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วยเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันโอเคอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำของลานใกล้ลานนับดาวก็ถอดรองเท้าด้วยนะคะเสาร์อาทิตย์เขาก็จะมีน้ำแข็งให้ฟรีนะนี่ประมาณนี้เลยเป็นพวกวันหยุดอะไรเงี้ยเขาจะมีให้นะคะอ่างล้างหน้าของฝั่งแต่2 ฝั่งเนาะผู้หญิงผู้ชาย
แล้วก็ข้างในตรงนี้ก็ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูห้องน้ำกันนิดนึงอันนี้ก็จะแยกห้องส้วมกับห้องอาบน้ำนะคะห้องอาบน้ำอันนี้ก็จะแยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยห้องอาบน้ำก็จะมี3ห้องแล้วก็ห้องสุขาก็จะมี3ห้องนะคะเดินขึ้นมาผ่านทางลานนับดาวก็จะเป็นลานสักนะคะก็จะเป็นต้นสักแบบนี้ก็เป็นลานที่ฮิตเหมือนกันนะเพราะว่าค่อนข้างร่มนิดนึงนะคะแบบว่ามีต้นไม้เยอะอะไรอย่างนี้เนาะก็ใครที่แบบกลัวแดดนิดนึงก็มากางได้นะน่าจะมีความร่มรื่นที่สุดแล้วซ้ายมืออันนี้มันจะรู้สึกว่ามันจะเป็นเต็นท์เช่าเหมือนเขาจะมีให้เช่าเต็นท์แล้วก็เหมือนมากางตรงนี้ได้ด้วยนะถัดมานิดเดียวก็จะเป็นลานเมาส์เด็กนะคะเมาส์เทนเด็กก็คือเราสามารถจอดรถลงของแล้วก็จอดรถคาไว้ตรงนี้ได้เลยจะเป็นเด็กที่เทควิวภูเขาของเคบินห้วยขาแข้งแบบเต็มที่เลยนะอันนี้จะเป็นเมาส์เด็ก2นะคะวันนี้ไม่มีใครจองมาวิวเด็ก2ก็จะประมาณนี้เนาะอาจจะมีต้นนี้บังวิวนิดหน่อยก็จะประมาณนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีสมอสปริงให้ด้วยนะคะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกางไม่ได้เนาะหรือว่าตรงช่วงริมเนี่ยเขาก็จะมีเป็นตะขอเกี่ยวเผื่อสมมติแบบเอาเกี่ยวพวกทาบหรือเชือกหรืออะไรต่างๆขึงเพิ่มได้อีกนะคะจะมีรอบเลยนะเนี่ยตรงเนี้ยมีรอบเลยเขาทำไว้เรียบร้อยมากส่วนอันนี้ก็จะเป็นเด็กเมาส์เทนเด็ก1นะคะมีพี่ๆกลางอยู่เนาะก็จะไม่รบกวนวิวก็จะคล้ายๆกันเนาะจะอยู่ริมกว่านิดนึงนะคะแล้วก็มีที่จอดรถเป็นส่วนตัวเหมือนกันโอเคแล้วก็ตรงข้ามกับลานนับดาวนะคะก็จะเป็นทะเลสาบใหญ่แล้วเนาะคราวนี้เนี่ยทางขวาของทางเดินตรงนี้จะเป็นลานซิลเวอร์โอ๊กนะคะก็สามารถกางได้เยอะมากมีหลายล็อกมากตอนนี้ต้นไม้อาจจะยังไม่ได้โตมากแต่ว่าจะมีร่มเงาพอที่จะดรอปของได้บ้างนิดหน่อยนะคะวิวก็จะได้วิวประมาณนี้เลยนี่จะเห็นเป็นวิวแบบนี้เนาะอันนี้เดินตรงเข้ามาเรื่อยๆซ้ายมือก็จะเป็นเลคเด็กนะคะเขาจะเรียกว่าเลคเด็กก็คือเด็กริมทะเลสาบเนาะอันนี้ก็จะเป็นเด็กที่1นะคะวันนี้มีคนจองมาเต็มเลยเด็กที่1อันนี้ก็คือจะเห็นวิวเป็นทะเลสาบแบบนี้เลยแล้วก็ดีตรงที่ซ้ายมือก็เห็นวิวภูเขาของห้วยขาแข้งด้วยนะคะแต่อาจจะแบบว่าต้นสักอาจจะน้อยนิดนึงก็อาจจะร้อนหน่อยแล้วก็ไล่ไปนี้พี่ๆเขามากางแล้วก็คือเล็กเด็ก2 3แล้วก็4ของเราคือเบอร์4ข้อดีก็คือเราจะมีที่จอดรถตรงนี้เป็นส่วนตัวเลยนะคะอันนี้ถ้าใครที่จองเด็กมานะก็คือจะมีที่จอดรถให้เลยดีมากอันนี้ก็จะเป็นวิวหน้าเด็กของแต่ละที่นะคะเด็กทะเลสาบเนาะเด็กของเราอยู่นู่นเบอร์4ก็จะติดกับลานหินเบอร์4จริงๆก็ดีนะคะแต่ว่าจริงเราแอบติดต้นไม้ข้างหน้า2ต้น3ต้นนิดนึงรู้สึกว่าถ่ายรูปแล้วมันไม่ค่อยสวยแต่ว่ามันดีในแง่ของตอนเช้ามากๆก็คือเขาบังแดดให้เราตอนเช้าเมื่อเช้าถ้าไม่มีก็แย่อยู่เหมือนกันนี่ก็จะเป็นเด็ก4ริมทะเลสาบนะคะให้ดูวิวอีกรอบนึงอันนี้ก็คือจะเป็นวิวของเลคเด็ก4ประมาณนี้เลยจะเห็นท่าเรืออยู่ตรงนู้นแล้วก็ตรงข้ามตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเหมือนกันแต่ว่าไว้ดรอปของขึ้นลงได้ไม่เกิน15 นาทีนะคะแล้วก็ตรงข้ามกับเด็กเนี่ยก็คือเป็นห้องน้ำเลยคือแบบค่อนข้างใกล้เลยดีมากๆก็ใครที่จองเด็กมาก็ค่อนข้างสะดวกทั้งเรื่องขนของแล้วก็เรื่องห้องน้ำด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันนะคะนี่ก็เปลี่ยนรองเท้าด้วยนะโอเคห้องน้ำก็จะแยกเป็น2ฝั่งเนาะนี่ของผู้หญิงก็จะมีไดร์เป่าผมให้เลยดีมากๆอันนี้แบบชอบมากแล้วก็ได้ใช้ไปแล้วด้วยจะมีอ่างล้างหน้า4อ่างนะคะมีเคาน์เตอร์ให้วางของได้มีสบู่เหลวให้เรียบร้อย
ห้องน้ำก็จะค่อนข้างเยอะมากนะคะฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นห้องน้ำที่ไว้อาบน้ำเนาะก็จะใหญ่กว่าอีกจุดหนึ่งนะห้องน้ำจะใหญ่กว่าแล้วก็แยกส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะคะมีเครื่องทำน้ำอุ่นเรียบร้อยแล้วก็สะอาดมากๆมีที่แขวนของด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสุขาอย่างเดียวทั้งหมดจะมีสุขา5ห้องแล้วก็ห้องอาบน้ำก็จะมีทั้งหมด5ห้องเหมือนกันก็คือฝั่งผู้หญิงก็คือ5ฝั่งผู้ชายก็น่าจะเหมือนกันนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจุดล้างจานด้านหลังห้องน้ำนะคะอันนี้คือมีเยอะมากแบบว่า8หัวก๊อกกันไปเลยคือล้างกันให้สะใจไปเลยนะจ๊ะเลือกเลยอ่างไหนแบบสะอาดไม่สะอาดเลือกได้นะคะแล้วก็ซิงค์ใหญ่มากซิงค์ใหญ่แล้วก็ลึกมากเมื่อวานเราล้างกระทะใหญ่แบบสบายเลยแล้วก็แบบอยู่ในร่มอะไรทุกอย่างดูดีมากอันนี้ก็ออกมาจากห้องน้ำทางซ้ายมือก็จะเป็นลานแคมป์ไฟด้านบนนะคะนี่โซนชั้นนี้จะเป็นลานแคมป์ไฟแล้วก็อันนี้จะเป็นลานล่ำซำจะเป็นลานหญ้านะคะก็จะมีพวกต้นไม้มีอะไรแหละแต่ว่าน่าจะรอโตอ่ะถ้าโตกว่านี้น่าจะแบบดีเลยร่มแน่นอนถัดจากลานล่ำซำเนี่ยก็คือจะเป็นลานหินละลานหินตรงนี้ก็ต้นไม้ค่อนข้างจะสูงแล้วนะคะต้นค่อนข้างจะร่มประมาณหนึ่งเลยนะแต่คิดว่าในอนาคตก็น่าจะร่มกว่านี้ทั้งหมดเลยนะคะตรงบริเวณทั้ง3ลานตรงนี้คือวิวเนี่ยก็จะเป็นวิวทะเลสาบประมาณนี้นะคะถ้าใครอยากได้ใกล้ๆก็ต้องเป็นลานหินเนาะล็อกแบบตรงนู้นเนาะก็จะได้วิวทะเลสาบเต็มที่แล้วก็ถ้าใครแบบไม่อยากลานหญ้าก็มาลานหินได้เหมือนกันพวกจุดต่อไฟต่างๆเขาก็มีให้รอบๆลานนะคะจุดต่อไฟประมาณนี้เรียบร้อยดีตรงนี้ก็คือกางได้หมดเลยสามารถแบบจองล็อกมาได้แต่อย่างที่บอกว่าอาจจะยังร้อนอยู่อันเนี้ยเดินถัดมาสุดทางก็จะเป็นจุดจอดรถนอนลานพีนะคะจะอยู่ทางฝั่งแบบท่าเรือนะจอดได้ทั้งหมดนี้น่าจะประมาณ6ล็อกได้นะคะก็คือจะมีพี่ๆที่แบบมอเตอร์โฮมหรือว่ารถบ้านมาจอดนอนกันหลายคันเลยอาจจะไกลห้องน้ำนิดหน่อยแต่ว่าก็ได้วิวสวยอยู่นะลานพีก็คือจะติดถนนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จะได้วิวทะเลสาบนี่เลยลานพีมาก็จะเป็นส่วนของลานหญ้าแล้วล่ะอันนี้เขายังไม่ได้ให้กางนะคะแต่ว่าก็คือมาเดินเล่นได้พาน้องหมามาวิ่งเล่นได้แบบเด็กๆมาปลดปล่อยพลังได้แล้วก็ตรงนี้วิวสวยมากๆก็คือเขาจะทำเป็นเด็กที่อยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะในแผนที่เขาจะเขียนว่าท่าเรือนะก็คือจะเป็นระเบียงไม้สวยๆแบบนี้เลย2ชั้นก็มานั่งดูวิวพระอาทิตย์ตกที่นี่ได้นะคะสวยมากเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินจะแถบประมาณนู้นนะคะแล้วก็พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยมันจะอยู่แบบประมาณตรงนี้ประมาณนี้เนาะสวยมากก็คือมันเป็นวิวภูเขาสะท้อนน้ำแบบนี้เลยนะตอนนี้ฟ้าอาจจะยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่เนาะแต่ว่าแบบแค่นี้ก็สวยแล้วนะแล้วก็จะบอกว่าตรงเนี้ยค่อนข้างจะลมดีมากๆเลยนะตอนนี้อาจจะไม่ค่อยมีลมเท่าไหร่แต่ว่าตอนที่เรามาแบบทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยคือลมดีมากตรงนี้มานั่งรับลมได้นะคะถัดมาที่เห็นเป็นกองดินหินทรายตรงนี้ก็คือเขายังไม่ได้เปิดให้บริการนะคะยังทำไม่เสร็จอนาคตจะเป็นจุดจอดรถนอนลาน M นะคะเห็นบอกจะเปิดให้บริการประมาณตุลานี้นะนอนได้6ล็อกก็คือสำหรับพวกมอเตอร์โฮมแล้วก็รถตู้นอนเต็นท์หลังคาอะไรแบบนี้ได้ก็อยู่เหนือสุดของลานนะคะเหมือนกับว่าได้เทควิวเขาฝั่งห้วยขาแข้งได้ชัดเจนเลยแล้วก็มีห้องน้ำให้ด้วยมีจุดชาร์จรถ EV ให้ด้วยนะคะมีวิวก็จะอย่างนี้เลยนี่ก็เป็นทางเข้านะคะเราเดินวนมารอบแล้วคือเขาทำทางทุกอย่างไว้แบบเนียบกริบมากอะแบบว่าทั้งทางที่แบบว่าค่อยๆโค้งคดเคี้ยวเข้าไปในลานอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ปูพื้นแบบถนนที่เป็นซีเมนต์อย่างดีแบบไหลทางก็คือทำเนียบไปหมดเลยรู้สึกว่าลานนี้เนียบมากอันนี้ที่เห็นนะคะที่ยังไม่เสร็จเนาะก็คือบ้านชมดาวนะคะจะมีทั้งหมด6หลังนะเป็นบ้านที่พักได้ด้วยแล้วก็
หน้าบ้านกางเต็นท์ได้ด้วยน่าสนใจสมมติว่าใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะหน่อยแล้วแบบอาจจะไม่สะดวกในการแบบนอนเต็นท์อะไรแบบเนี้ยก็มาพักกันได้นะคะที่นี่หรือแบบใครมีเพื่อนที่อาจจะแบบอยากกางเต็นท์บ้างหรือไม่อยากกางเต็นท์บ้างก็มาพักอะไรแบบนี้ก็เวิร์กอยู่นะแล้วก็ที่นี่นะคะเรื่องความปลอดภัยก็จะมีพวกกล้องวงจรปิดอะไรต่างๆแบบอยู่ทั่วๆลานเลยนะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอยู่มีความปลอดภัยขึ้นมาในระดับหนึ่งนะนี่แล้วก็ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็คือจะเป็นบ้านม่านหมอกหรือม่านฝนสักอย่างนะก็จะเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะที่แบบว่าเปิดให้บริการแล้วเพิ่งจะเปิดประมาณต้นกรกฎานี้เองมั้งก็จะมีแบบส่วนที่เราจอดรถข้างบ้านได้เลยเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็วิวที่ได้นี่ก็คือแบบโหสวยมากๆตรงนี้สำหรับใครสายสบายหน่อยเนาะมาชมวิวอยากจะมาแบบที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เหมาะเลยเนี่ยหญ้าเขายังแบบเพิ่งลงเลยยังไม่สมานกันดีเลยก็คือเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆกริบๆเลยนะนี่ก็จะเป็นบ้านหลังแรกนี่ก็น่าจะดีที่สุดละน่าจะได้เทควิวเขาแบบสวยๆแบบเต็มที่เลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้เรากลับเต็นท์กันดีกว่านะเป็นการรีวิวที่ยาวนานแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันครบถ้วนแค่ไหนนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวถ้าอันไหนไม่ครบหรืออะไรอาจจะแบบเผื่อให้พี่ตุ้มขึ้นภาพหรือว่าขึ้นอินเสิร์ตไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่าร้านนี้มันใหญ่จริงๆเดินรีวิวคือเหนื่อยเลยอะแบบว่า เหมือนมาวิ่งเมื่อเช้าอีกรอบนึงนะโอเคประมาณนี้ค่ะกับเต็นท์กันได้ มันเวลาทอดมันไม่ต้องใช้น้ำมันเลยป่ะจริงๆอันนี้ใช้น้ำมันนิดหน่อยจริงๆก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะถ้าแบบถ้ามันละลายหน่อยแล้วอ่ะก็โอเคอยู่กระทะนี้ใช้ดีมากอ่ะกระทะมันลื่นแบบว่าใช้โคตรดีเลยนะใช้ดีจริงกระทะนี้นี่ซื้อมาแล้วแบบไม่ผิดหวังเลยอ่ะก็เดี๋ยวพูดถึงร้านนี้กันหน่อยนะครับที่เป็นร้านเคบินห้วยขาแข้งนะครับมีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่ๆเนาะใหญ่มากแล้วก็มีหลายโซนมากๆเลยนะแนะนำให้เวลาจองมาค่ะคือถ้าบางคนแบบจองผ่านทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้แอดไลน์มาอะไรอย่างเงี้ยเนาะโอ๊ยทำไมต้องแอดไลน์มาด้วยเนาะอะไรเงี้ยสรุปก็คือด้วยความที่ลานมันกว้างมากแล้วลานมันก็หลายโซนมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเวลาเข้าไปในไลน์ปุ๊บอะมันก็จะมีเมนูให้ดูว่าเราจะมากางเต็นท์หรือเราอยากจะมาพักบ้านพักอะไรเงี้ยเนาะหรือเราจะมาคาแคมป์หรือจะมาทำอะไรมันก็จะมีเมนูให้กดเลือกได้เลยแล้วเราก็สามารถดูรายละเอียดของแต่ละลานกางเต็นท์ได้เลยมันเหมือนเป็นออโต้อะมันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องมานั่งรอแอดมินตอบแบบทีละคำถามอะว่าลานตรงนี้ตรงนั้นเป็นยังไงวิวเป็นยังไงมีล็อกกี่ล็อกเรากดเข้าไปดูได้เองหมดเลยแล้วก็เห็นด้วยว่าวิวตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีรูปตัวอย่างให้ดูหมดเลยใช่แล้วเขาก็ทำไว้ละเอียดมากแต่ละโซนแต่ละลานอ่ะเขามีรายละเอียดที่แตกต่างกันเนาะใช่ก็คือแบบอย่างของเราอ่ะเราจองเป็นลานกางเต็นท์มาก็ต้องบอกว่าที่เนี่ยค่ากางเต็นท์มันจะอยู่ที่250 บาทต่อคนต่อคืนถ้าเป็นวันธรรมดานะแต่ถ้าเป็นวันหยุดหรือว่าวันพวกนักขัตฤกษ์อะไรแบบนี้ก็จะอยู่ที่350 บาทต่อคนต่อคืนนะคะแล้วก็ที่เราจองเป็นเด็กมาเนาะของเราเนี่ยจะเสียค่าเด็กเพิ่ม600 บาทต่อคืนแต่ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ก็คือ1 แถม 1 คืนก็คือเรามาอยู่2 คืนแต่เราจ่ายค่าเด็กแค่คืนเดียวก็ราคาก็คือก็ค่อนข้างสูงถ้าเทียบว่าแบบมากางเต็นท์อะไรเงี้ยนะแต่ด้วยความที่มันเป็นเด็กด้วยเนาะต้องบอกว่าเด็กเนี่ยเขาก็ต้องเอาจริงๆเขาก็ต้องลงทุนทำใหม่สร้างขึ้นมาอะไรทุกอย่างเรารู้สึกว่ามันโอเคตรงที่ว่าพอเราได้เด็กใช่ไหมคือได้วิวแบบริมทะเลสาบไม่มีใครบังเลยด้วยแล้วเราก็จะได้เป็นที่จอดรถส่วนตัวเหมือนเป็น private parking แบบว่าเราเอาของลงปุ๊บก็คือจอดค้างไว้ได้เลย
เขาจองไว้ให้เราจริงๆนะคือเรา ใช่ ออกไปเที่ยวข้างนอกอ่ะ อืม เขาก็จะเอากลวยมาตั้งไว้ ใช่ ไม่ได้ให้ใครมาจอดก็คือรอเรากลับมาจอดได้เลย ตอนกลับมาก็คิดในใจแล้วว่าอุ้ย จะมีที่จอดไหม สงสัยมีคนมาจอดแน่อะไรเงี้ยปรากฏว่าเขากั้นกลวยไว้ให้เราเลยนะ ใช่ เหมือน จอง เขา ไว้ให้ เขารู้ว่าลูกค้าคนนี้แบบออกไปตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาเอามากั้นไว้ให้เลย แล้วก็อีกอย่างก็คือที่นี่ก็เด็กตรงเนี้ยจะใกล้ห้องน้ำมาก คือข้ามไปตรงนี้ปุ๊บก็ห้องน้ำเลย สะดวกมากๆนะ สะดวกมาก อืม จะบอกว่าเราอาบน้ำไปหลายรอบมาก ห้องน้ำที่นี่เนี่ยคือแบบดีมาก โอ้โห ถ้าพูดถึงห้องน้ำนะโหดีมาก เราว่าตอนนี้ขึ้นอันดับ 1แล้วนะ ๆจริง เราว่าตอนนี้ ห้องน้ำ น่าจะขึ้นอันดับ 1ในดวงใจแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าคืออาจจะด้วยห้องน้ำโซนใหม่อันเนี้ยที่เรามาใช้อ่ะมันเหมือนโซนเก่าอะมันจะแคบกว่านี้ แล้วโซนเนี้ยเขาเหมือนแบบขยายขึ้นอ่ะในแต่ละห้องอ่ะขยายขึ้นนิดนึงด้วย อืม รู้สึกว่ามันใช้งานสะดวกขึ้น แล้วห้องอาบน้ำอ่ะเขามีการแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ ใช่ก็จะมีแบบพวกราวแขวนของอะไรแบบดีอ่ะครบถ้วน เราแขวนของก็เยอะเนาะ เยอะ แล้วก็แข็งแรง ใช่ แขวนของแบบหนักๆได้อะไรเงี้ย ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ แล้วก็แบบน้ำไหลแรงดีมาก แรงอาบน้ำสะใจมาก อาบน้ำดีมาก เราอาบบ่อยที่สุดเลยมั้งตั้งแต่เคยกางเต็นท์มา มาอยู่นี่ก็คือ มาอยู่นี่2 วันอาบน้ำสระผมที่นี่ตลอด แล้วก็ตรงอ่างล้างมืออะไรพวกเนี้ยก็คือมีเคาน์เตอร์อย่างดี คือเวลาเราจะวางของผู้หญิงอ่ะบางทีมันจะมีพวกแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีที่วางไงบางทีมันมีแต่อ่างอ่ะแต่อันเนี้ยเขามีเป็นเคาน์เตอร์ไปเลย อืม แล้วก็ที่สำคัญนั่นแหละก็คือมีไดร์เป่าผมให้ด้วย เราก็ไม่ต้องพกมาถ้าใครจะมาที่นี่อยู่แล้ว ใช่ดีตรงนี้ ก็ดีสะดวกมาก มีไดร์เป่าผม อืม ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยนะครับ ใช่ เราก็ไปใช้ตรงนั้นได้เลย เป่าผมแห้งสบาย แล้วก็ข้างหลังเนาะห้องน้ำเนี่ยมีจุดล้างจานให้ อืม คือเยอะมากๆอะ เรียงเป็นแถวเลยอะ เยอะมากเยอะจนตกใจ ไม่แน่ใจ แบบ ว่ามีกี่ก๊อกนะ6หรือ8 8 หรือ 8ไปรีวิวมาคือมี แล้วซิงค์ล้างจานคือใหญ่มาก 8 ใหญ่ล้างกระทะอันเนี้ยล้างได้ จริง ล้างได้ ล้าง เลย สบายล้าง อืม สบายเลยเมื่อกี้ก็ไปล้างมาแล้วก็แบบน้ำไหลแรงเนาะ มาก ม ใช้งานได้สะดวกมากๆนะทุกคน ดีสะอาดมาก แล้วก็จุดทิ้งขยะนะ ก็จะอยู่ข้าง ห้องน้ ๆห้องน้ำเลยนะ อืม ก็สามารถไปทิ้งได้ แต่ว่าเขาไม่ได้มีป้าย ำ เอา เขา ไว้ ไม่ได้ แบบ มี ชัด ป้า เจ ย น ชั เนาะ ดเจนอ่ะ ก็จะเป็นแบบเหมือนอาคารสีดำๆเนาะไปทิ้งขยะตรงนั้นได้นะครับ ก็น้ำแข็งก็คือเขาจะมีไว้ให้ตรงข้างๆห้องน้ำเลย อืม แต่คิดว่าแต่ละลานอ่ะคืออย่างลานตรงเราอ่ะแถวเราอ่ะก็น่าจะเป็นตรงนี้แหละเนาะ อ่า ถังนี้เนาะแต่ว่า ครับ ถ้าเป็นลานพวกนับดาวชมจันทร์อะไรพวกเนี้ยก็จะเป็นอีกตรงห้องน้ำหนึ่ง แล้วน้ำแข็งเนี่ยตอนแรกนึกว่าใช้ถังหนึ่งแล้วก็หมดเลยอะไรอย่างงี้นะ อืม แต่ปรากฏว่าตอนเย็นเขามาเติมด้ว เขา ย ก็ นะ มาเติมเรื่อยๆนะ น้ำแข็งเนี่ยมาเติมให้ทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนะม ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอเนาะ อืม อืมพวกปลั๊กไฟต่างๆนะแต่ละลานก็มีไว้ให้ค่อนข้างครอบคลุมเนาะ อืม คิดว่าน่าจะเพียงพอนะ อืม แต่สำหรับลานเด็กอย่างของเราเนี่ยก็จะมีเป็นปลั๊กส่วนตัวให้เลย ใช่ ก็จะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใคร แล้วก็ปลั๊กค่อนข้างเยอะ จะเสียบแบบหลาย ๆ เต้าอะไรเงี้ยได้เลยเนาะไม่มีปัญหา ที่รีวิวให้ดูเนี่ยมันจะมีกางเต็นท์เนาะมีบ้านพัก แล้วก็มีคาแคมป์ อืม เนาะจะมีประมาณ 3 อย่างนี้แหละ คือใครแบบสนใจอยากจะมาแบบกางเต็นท์หรือ ชอบแบบ บางคนมี ไหนก็ มอเตอร์โฮมอะไรอย่างเงี้ยก็มาได้แบบ อืม ก็วิวสวยเหมือนกัน ครบครันมาก คือเห็นถึงความ อืม แบบตั้งใจของพี่เจ้าของที่แบบว่าอยากให้มันเป็นอาณาจักรที่มันครอบคลุมกับทุกความต้องการของคนที่มาที่นี่จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ๆ เป็นร้านที่เขารับคอมเมนต์จากลูกค้าแล้วก็ไปปรับปรุงเรื่อย ๆ เนาะอืม จริง คือบางคนอาจจะรู้สึกว่าแบบ350แบบต่อคนแบบหมายถึงวันเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยหรือวันหยุดอ่ะอาจจะรู้สึกว่ามันแพงอะไรเงี้ยเนาะแต่ถ้าได้มานะก็จะเข้าใจเลยว่ามันทำไมถึงแพง อืม เพราะว่าพื้นที่เขาอะกว้างมากแล้วเขาค่อนข้างเนียบกับทุกดีเทลแบบในการทำอะเรารู้เลยว่าแบบว่าทั้งหญ้าทั้งหินทางเดินอะไรทุกอย่างเหมือนเขาตั้งใจแบบทำขึ้นมาแบบด้วยแพชชั่นอะเราก็รู้สึกว่า350อะจริงๆแล้วมันไม่ได้แพงมากนะเรามานอนเด็กด้วยไงมันก็เลยดูแพงเพราะมันแบบบวกค่าเด็ก600อะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่เราเคยไปนอนเด็กมา อืม ที่ ที่ P&N อื่น อย่างเงี้ย อืม ก็ประมาณ1,000ใช่ไหม ใช่ อย่างอันเนี้ยถ้าตีสัก1,200เงี้ย อืม ก็อาจจะแพงขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยอีกสัก200แต่ว่านั่นแหละแลกกับได้private parking ห้องน้ำดีแบบติดกันเลยอย่างเงี้ยก็ ก็มี รับได้นะ อะไรหลายอย่างให้มาเนาะเด็กก็ อืม ใหญ่กว่า
เด็กใหญ่กว่าแล้ว ประเด็นสำคัญสำหรับเราเลยก็คือพื้นที่รอบๆมันทำกิจกรรมได้ มันไม่ใช่เราอยู่แค่ตรงเต็นท์ไงคือแบบว่าเราเดินเนี่ยรอบทะเลสาบได้ เราเนี่ยเมื่อเช้าเราก็ไปวิ่งมาแบบพาซันต้าไปแบบซันต้ารัน ซันต้ารัน เบา เบา ไปวิ่งจ็อกกิ้งได้แบบบางคนก็เห็นเอาพวกจักรยานไฟฟ้ามาแบบ ขี่เล่น วิ่งเล่นมีเด็ก ขี่เล่นกับลูก น้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่ เมื่อเย็นก็เห็นมีคนเล่นจานล่อนกับลูก จริงๆคือมัน อะไรแบบเนี้ย พื้นที่มัน กิจกรรม outdoor พื้นที่มันเยอะมาก ทำได้เลย ใช่พื้นที่มันเยอะมากพอแล้วอย่างเด็กเราข้างหน้าเด็กเราตรงทะเลสาบอะคือข้างหน้านี่คือแบบโหซันต้าวิ่งเล่นได้เลยอะเนาะดีมากก็เลยรู้สึกว่าแบบเป็นอีกลานหนึ่งที่แบบประทับใจมากคือตอนแรกอะครั้งแรกที่มาเรามาประมาณปลายปี 2024ไหมน่าจะประมาณนั้นไปปี 2024 เคยมาตอน ก็นานแล้วเหมือนกัน ช่วงคริสต์มาสก็นานแล้ว ตอนนั้นน่ะก็รู้สึกประทับใจแล้วในระดับหนึ่งเนาะใช่คือตอนนั้นเราคิดว่าโอ้ยถ้าพี่เขาทำเสร็จแล้วนะมันต้องดีมากแน่เลยเพราะว่าตอนนั้นก็อาจจะยังแบบเสร็จอยู่โซนเดียวอะไรเงี้ย ตอนนั้นเสร็จอยู่แค่แบบไม่จะมีแค่ลานนับดาวกับป่าสักอะไรอย่างเงี้ยแค่2 ยังมีโซนไม่เยอะโซนน้อยมากแล้วเรารู้สึกว่าโหเขาจะทำไปอีกถึงไหนเนาะอะไรเงี้ยเราเดินเล่นแล้วเรารู้สึกว่าโหเขาทำได้เยอะเลยนะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เอาจริงเอาจริง จริงครั้งนี้ก็เลยพอเขาบอกว่ามีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยเริ่มแบบสร้างนู่นสร้างนี่ขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าเราก็เป็นอีกที่หนึ่งที่เราอยากจะกลับมาซ้ำอีกรอบหนึ่งแต่ข้อเสียของที่นี่เลยก็คือมันอาจจะไกลกรุงเทพสักนิดนึงใช่ อาจจะแบบสัก3 ชั่วโมงกว่ากับบางคนอาจจะ4 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าแบบมาก็แนะนำว่ามาสัก2 คืนเถอะใช่มันจะได้ชิลหน่อยก็จะเต็มอิ่มนะ2 คืนก็จะแบบว่าสบายๆนะเหมือนเราวันนี้เราก็แบบเช้ามาก็ไม่ต้องรีบเก็บเนาะก็แบบชิลๆได้อีกวันหนึ่งพรุ่งนี้ก็ค่อยเก็บเต็นท์เก็บอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเลยที่นี่แนะนำจริงๆรู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับราคาที่เราแบบจ่ายไปแบบรู้สึกแบบเราได้มาแบบพักผ่อนรีแลกซ์กับวิวกับอะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเก็บเต็นท์ตีรถกลับกรุงเทพแล้วก็ถือว่าเป็นทริปยาวของพวกเราที่มากันตั้งแต่วันเสาร์เนาะวันเสาร์เราไปกางกันที่ A Day in the Sun ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะแล้วก็วันที่2ก็ไป AR Alley Camp ที่สุพรรณใช่ไหมสุพรรณบุรีตรงอ่างเก็บน้ำลำตะเพินนะคะที่นั่นก็สวยเหมือนกันแล้วก็ที่3ก็คือที่นี่ก็คือเคบินห้วยขาแข้งอันนี้ก็จะมาอยู่2 คืนก็หมดจบทริปแล้วพรุ่งนี้ก็กลับกรุงเทพกันนะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะว่าทริปหน้าเราจะไปแคมป์กันที่ไหนนะคะก็ฝากติดตามซันต้าชาแนลด้วยนะคะเจ้าซันต้าอยู่ตรงนี้นะคะใครเจอซันต้าที่ไหนก็ทักทายกันได้นะคะแบบมาที่หลายๆแคมป์ก็เจอเพื่อนๆหลายๆคนก็มาทักทายกันอะไรอย่างนี้เนาะจำเราได้อะไรอย่างนี้เนาะก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายกันนะคะใช่ก็มาทักทายกันได้นะครับเราก็ดีใจนะที่แบบจำช่องเราได้ เคยดูช่องเรานะจริงๆอาจจะจำมาได้ใช่น่าจะจำมาได้เนาะโอเคค่ะก็ประมาณนี้งั้นวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับชมวิวครับดมได้กลิ่นแล้ว